สบายดีพี่น้องบอกไปสู่หูสู่คนมือนี่พี่น้องสิพามากินตำบักเงี้ยวพี่น้องวันนี้ก็นี่สาวแล้วนั่งนี่สาวแย่ไข่มดแดงแต่ว่าจะไม่แย่หมากเงี้ยวลองเบิ่งตำบักเงี้ยวพี่น้องมาเบิ่งกันนี่หมากเงี้ยวเขาก็ได้พี่น้องเอ้ยเราจะเอาแซงไรเดียวบัดมันไม่มีงีมเนาะตกลงมาแล้วพี่น้องใช่เลยเหรอวะนี่3 หน่วยใช่แล้วหน่วยหนึ่งนี่แกจะแกจะอ่อนโอ้มันเติบอยู่ไปลุยกันมาพี่น้องนี่พูดตัวนี้จะแกมาจากเจ็ดกี่ชาบ่แกปอประคำแช่หรือบ่ยังเจ็ดกี่ชาปอประคำแช่ได้เด้อไปตั้มเอานี่แดะมึงมีเหล่าเช็ดขี้ชาเลยจะได้ยังไงกันตุ่มมะขามเคยเห็นนะเจ้าเฮ็ดบ่เป็นการเฮ็ดขี้ชาเฮาก็ใช้เหล่ามาล่ะเจ้าเฮ็ดขี้ชาบ่ได้ใช้เหล่ามันบ่แม่นขี้ชาเบิ่งน่ะแกขับลงใส่กระเทียมนี่บ่ล่ะคนเฮ็ดบ่เป็นมันก็ต่างบ่เฮ็ดหยังก็ผิดไปเบิดแหละลืมใส่กระเทียมมันจริงเบิ่งแฮะมันก็บ่หอมเสื้อมาลองมาแลใจเองหัวใจของอ้ายให้นางผู้เดียว ตั้มหมู บ่คิดเสียเสียผู้ใด ไม่กับบะมุนสับเอา นี่พี่น้องประมาณนี้นี่นี่ ยิ้มเอาหน่อยนะไปได้เวลาแล้วพี่น้องมันคือตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย กินหมากินยังก็ได้เจ้าหันโมเบาจักโมเบาดีเบาอยากให้ดีจักเบาให้ทั่วมาพี่น้องกินจบนี่ไม่ได้กินจมูกอยู่เพิ่งเลยพี่น้องร่างกินครั้งแรกของปีเนาะเราเห็นหมูหยมาหลายอยู่ให้พี่น้องเราก็เลยมาสัตว์จักบาทตำเลยบะขามสุกเดือดมาเด้อชมเนื้อถวยอะไรมาไม่ค่อยจะอมเฮ้ยเขาก็เนื้อถวยเนี่ยเด้อกำมากินมากำมาจิด่ะลงอันนี้น้ำข่อยก็ได้บอลนั่งกินก็ได้โหดสุดโหดเลยว่ะบอลกินบอลโหดเลยนะบอลแตงก็แตงก็เส้นหลุดนี่นะแล้วมันเสียกระบะกระเจ็บได้ตามกันฉันมีพวกกระบะก็จะคอยวัดใจว่ะหักวันมันกินหลายอย่างแต่ละมื้อมันจะกินตัวได้จะไม่ได้กินจับมันบ่เหมือนน้ำมะเขือมาเอาที่ตั้มมะเขือไม่มะขามไม่ได้กินซ้ำ
เรียกตำหุงใส่มะขาม ผมคืออยากจะถึง ไหน อ่ะ เราจะ พวกก็คืออยากคือจะว่าลิเมื่อนี่ครับเขากินตำหุงแล้วก็ตำกินมะขามมันก็บ่มีแน่ ก็กินเราก็แซ่บ อืม ทำงี้ทำกุ้งเลยทั้งหมดครับ มันเขาเอาห้อยจะว่า ทำกุ้งนะเขาไม่มักเลยทำกุ้ง นัก มัก ขอตำหู ไม่งี้เหรอ มาถึงใส่ เดี๋ยวก็สิบอกกัน ต้นสแกน ใส่มะ ตำ ขาม เก็บ นี่ ไว้เลยนะตำ แก๊ พริ ส กกระ ตำ ปุ อก ย่างงี้ใส่มะขามใส่หัวเคียงใส่ลวกมึงดูมันก็ตำจะก่อนจะไม่ก็เป็นพิชาผมก็ไปทางเฮยเขากัน มันไม่กินกันหรอกินมันหอม อันนี้มันก็ไปตำอยู่เตียงประโซนมันก็ทางเฮยเขากันยำนี่แหละก็เต็มใจมากเท่าชิมือนี่ใกล้ใจ ไปกินกับแซ่บเนี่ยทำมังเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย แกะแกะเอ็ดไปจะกินโอ้ก็กิน ทำกุ้งจะคล้ายประกาศ โอ้ยคายกัน ที่เขาหมักอยู่เลยมันไรบ่าวเดียวคือกันก็เดียวกับจับอร่อยมากทำรอเฉย chỉ biết để nhắc tới tầm cam เห็นแต่น้านี่น้องจะง่ายอยู่หรอก บ่น้องช่วยกู แม่บ่แม่นว่าตัวนี้จะเอามาต้อนนะฮะบ่แม่นบ่น้องเคยผมว่า này cái chủng mới cho bà ta sơn trực đây mày nọ cái chủng hưng à say bà cam sụpบริเวณเก็บไล่มือพี่น้องเลยจนว่าเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เนาะไม่เห็นตั้งอยู่ท้ายคลิปก็ตั้งอยู่เอาลงคลิปจะได้ก็จะเป่าลืมไปเด้อพี่น้องเลยก็ฝากก็เลยก็แชร์คือเก่าก็ติดตามใบเนาะก็เป็นกำลังใจให้ช่องบาเพชรคนมากินคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสสิไปยามหมูพี่น้องไปหาเด็ดน้ำหมูอยู่แถวสวรรค์เนาะว่าจะไปบางทีอาจจะมีหมูไปน้ำบางทีอาจจะไปผู้เดียวก็จะได้กับติดตามมือคือเก่าเลยพี่น้องเจอกันไหมในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องเลือดแต่บักขาม